คลิปนี้นะคะเราจะพาขึ้นไปดูหมอกนะคะบนเขายายเที่ยงกันนะคะดูจากข้างล่างแล้วข้างบนนี่หมอกน่าจะเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยดูจากสองข้างทางแล้วข้างหน้าแล้วหมอกเต็มไปหมดเลยขึ้นไปกันเลยตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันนี่โอ้อันนี้กังหันลมนะครับมองเกือบไม่เห็นเลยหมอกเยอะมากเลยอุ้ยหนาวมากเลยอ่ะพอลงรถมาหนาวมากเลยอันนี้ลานจอดรถนะครับลมพัดหมอกมาใส่เย็นเลือกลมแรงมากเลยอันนี้เป็นอะไรนะอ่างเก็บน้ำบนเขายะเที่ยงนะครับเนี่ยโอ้โหน้ำเต็มเลยโอ้หมอกเยอะมากเลยมองไม่ค่อยเห็นวิวเลยขึ้นมาตอนหมอกเยอะๆมองเห็นระยะประมาณ10 เมตรเองในน้ำก็ยังหมอกลอยเต็มเลยเหมือนเราอยู่บนก้อนเมฆเลยเนาะเมย์ใช่สวยมากอ่ะถ้าฝนตกตอนกลางคืนนะแล้วเช้ามาดูอ่ะก็จะเห็นหมอกเยอะแบบนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในเดินเข้าไปตรงนู้นมันจะมีเดินเข้าไปเรื่อยๆมันจะมีทางไกลๆโหไปไหนล่ะไปไหว้พระตรงนั้นเนี่ยข้างหลังมองไม่เห็นแล้วเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอไกลไหมอ่ะไม่ไกลเคยเดินเข้ามาหรอเคยสิเฮ้ยหนาวอันนี้น่าจะต่ำกว่า20 องศานะเมย์พี่ว่าเนี่ยใช่ไหมน่ะหนาวขนาดนี้ใช่สิก็พอแล้ว20เปิดในห้องแอร์ในห้องยังแค่24ก็หนาวแล้วแต่คนเนี้ยหัวไม่ปิ้วนะเพราะไม่มีผมจ้าโอ้ยทำไมมองเห็นอะไรเลยเนี่ยโอ้นี่ตรงสวนตรงที่จอดรถมีร้านขายของด้วยทำท่าอะไรมีลมแรงมากเห็นดิเห็นทางเดินอยู่เนี่ยเห็นแต่หมอกโอ้ดูดิหมอกเยอะมากเหมือนเราอยู่บนก้อนเมฆเลยเนี่ยพี่หนุ่มไม่เดินไปไกลหรอกนะหนาวแล้วนี่ขี้เกียจเลยลุยเอาเสื้อกันหนาวมาด้วยแล้วก็ดีไม่ได้เตรียมตัวมาเลยเนี่ยขับรถผ่านมองเห็นคิดแล้วว่าหมอกมันต้องเยอะอยู่ข้างบนนี้ขึ้นมาดูสักหน่อยแทนที่จะเตรียมกันก่อนนะก็จะได้เตรียมใส่กางเกงขายาวใส่เสื้อแขนยาวจะไปเตรียมได้ไงใครจะไปรู้ว่ามันจะมีหมอกเสียงน้ำมันมีคนเดินไหมนะข้างในนะมีอยู่เขามาถ่ายรูปกันไม่น่าจะมีนะมองไม่เห็นเลยอีกไกลเนี่ยตรงที่ไหว้พระเนี่ยไม่ไกลหนาวเว้ยขาจะเดินไม่ออกอยู่แล้วเนี่ยเอ้านี่ไงมีคนด้วยอะนึกว่าไม่มีใครมาม องกับไม่เห็นแล้วเนี่ยตรงนี้ยิ่งหมอกเยอะมากเลยพี่หนุ่มจะลงไปเหรอมองเห็นไหมเนี่ยมันคืออะไรอย่าลงไปนะมันอันตรายเมย์ข้ามไปดิไม่เอาลมแรงจริงๆ
เมย์มาเร็วๆใกล้จะถึงพระแล้วเนี่ย เดินไปอีกหน่อยก็ถึงแล้ว อันนี้กี่โมงนะ เฮ้ยหนาวว่ะตรงนี้ยิ่งเย็นเลยลมแรง ยิ่งเดินเข้าไปลึกอ่ะหมอกยิ่งหนา เอ้าตรงนั้นน่ะมีอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะดูดิเมื่อกี้มองไม่เห็นคนเลยเฮ้ยหนาวโอ้หลายคนอยู่เหมือนกันนี่เมย์คนมาหลายคนนี่ ถ้าเกิดเรามาเช้าๆนะหมอกจะหนากว่านี้ไหมพี่หนุ่ม โอ้น่าจะมองไม่เห็นเลยล่ะ เพราะนี่มันประมาณ10 โมงแล้วนะ อืม หมอกยังเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปไหว้พระกันปะนี่เลยครับ นางแบบของเรานะครับ เดินดูโทรศัพท์โอ้นู่นฝั่งนู้นเห็นไหมมองไปเห็นยอดต้นไม้อยู่ เป็นสันเขื่อนเหรอ ใช่ เราก็เดินมาไกลแล้วนะเนี่ย ปกติเราไม่เคยเดินเข้ามาเลย ไม่เคยเดินเข้ามาไกลขนาดนี้เลย เดินไม่มาถึงตรงนี้ด้วยซ้ำเนี่ย ตรงที่จะมาไหว้พระเนี่ย แต่ว่าวันนี้มันมีหมอกไง แล้วก็เลยเดินเพลินเลย หนาวด้วย เขื่อนลำตะคองเห็นไหมเนาะข้างหลังนั่นนะ โอ้โห ไม่คิดอะว่าหมอกมันจะเยอะขนาดนี้นะ มองไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นวิวเห็นแต่หมอกเลยเนี่ยหมอกนะครับขึ้นมาดูหมอกกัน เฮ้ยแต่หมอกเถอะ นั่นดิมันไม่โฟกัสอ่ะ โอ้โหยเดินหัวเปิงเลย เฮ้ยหนาวมากเลยมิ้นเฮ้ยหนาว หนาวอะไรแต่กางเกงขายาวหนาวอีกเหรอ บ้าเลยหนาวขนาดนี้ อืมพี่หนุ่มมาจับให้หน่อย กล้องอ่ะ มาเอาไปโอ้ระวังปิวนะเมย์ เฮ้ย จะปิวได้ไง โอ้ย เกือบแล้ว โอ้ปิวได้ด้วย เอ้ย สภาพไม่น่าปิวเอาวิ่ง วิ่งไม่ไหว ลดได้10 โลเอาวิ่งสิ วิ่งไม่ไหวแล้ว หนาวเว้ย ดูลมดิ โอ้นี่มันลอยขึ้นมาจากน้ำนี่เองโอ้เสียงน้ำเมย์ไปกลับดีกว่าเดี๋ยวจะไม่สบายนั่นแหละ ปวดหัวแล้วเนี่ย ตึบทั้งลมทั้งหมอก จมูกเย็นเจี๊ยบ ขึ้นมาก็ไม่เห็นวิวเห็นอะไรเลยกังหันลมยังมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย ขึ้นมาดูหมอกเนาะ วันเห็นหมอกแล้วก็ไม่เห็นวิวไปกัน เหยียบน้ำอ่ะเมื่อกี้อะมองไม่เห็นทำไมเธอไม่ถือนะฮะเอ้าเธอแขนยาวกว่าเขาอ่ะ เขาถือนะ จะเป็นหวัดเลยใส่จะได้หยุดงาน
านขายของเมย์จะเดินไปดูอะไรไหมเนี่ย ไม่ดู ไม่รู้จะซื้ออะไรอะ่ะ เดินไปที่รถเลยดีกว่า เราลงถูกทางไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลยทางลง ไปไหนเนี่ย เฮ้ย พี่หนุ่มดูดีๆ ทำไมมันเป็นป้ายอะเราต้องไปอย่างนี้ดีกว่ามันจะสวน รถก็มองไม่เห็น อันตรายมากเลย ขนาดเปิดไฟแล้วนะ เห็นในระยะประมาณ10 เมตร หมอกเยอะจัด พี่หนุ่มกลับแล้วเหรอเนี่ย กลับเลยไม่แวะไหนแล้วล่ะ อย่างนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ